ช่วงกินอีกแล้วเย้วันนี้แนนก็ห่างหายจากการทำคลิปไปเกือบ2 เดือนนะทุกคนแนนก็กลับมาทำคลิปอีกรอบแล้วก็แนนอาจจะลงคลิปละ1 อาทิตย์นะคะก็จะกินมะม่วงนะคะวันนี้ก็เป็นไงก็ไปดูทุกคนเห็นไหมหาจานนี้อะไรเนี่ยหาจานไหนจานนึงถ้าคลิปนี้ไม่เหลือซากไม่สุภาพก็ขออภัยด้วยนะคะอันนี้ไม่ได้ตั้งใจเนี่ยน้อยมากอร่อยมากอร่อยตรงไหนเนี่ยเผ็ดให้เด็กกินไม่ได้อร่อยไหมกุ้งโหกุ้งดูกุ้งสดกุ้งสดจ้ามันเอามายำเนี่ยแค่ตำเครื่องแกงแล้วก็เอามายำใช้ได้อร่อยกระดองปูถ้าอันนี้ไปตำมันก็แหลกแล้วนะคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะถ้าอยากให้มี EP ที่ 2ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้บ๊ายบายแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆยังมีสักนิดส่งซิกให้สักหน่อย Return fucking lit We damn boy แล้วนี่เธอเมาหรือยังในกระเป๋าไม่เคยมีแบงค์พัน